สวัสดีค่ะ จะเห็นว่าใบสีเขียวใหญ่กว่าใบสีครีมพอประมาณ วันนี้เราจะใช้ใบสีเขียวเป็นตัวสาธิตกันนะคะ เราใช้เข็ม3 มิลตลอดการทำงานในครั้งนี้ค่ะ เริ่มด้วยการทำเงื่อน แล้วขึ้นโซ่3ทำเลื่อนห่วงเข้าไปที่โซ่ตำแหน่งแรกเพื่อทำเป็นห่วงขึ้นมา ณ จุดนี้เพื่อนๆจะทำเป็น Magic Ring ก็ได้นะคะ จากนั้นขึ้นโซ่1แล้วทำซิงเกิลโครเชต์ลงไปตรงกลางห่วงทั้งหมด8ครั้งเมื่อครบแล้วให้ทำเลื่อนห่วงจบแถวแล้วตัดไหมได้เลยค่ะแถวถัดไปเราจะเปลี่ยนเป็นไหมอีกสีหนึ่งค่ะโดยเริ่มจากหลักไหนก่อนก็ได้ทำดับเบิลโครเชต์4ครั้งลงไปในหลักเดียวกันจากนั้นเอาเข็มออกนับย้อนกลับมา4หลักแทงเข็มเข้าไปที่หลักที่4เกี่ยวเอาไหมลอดห่วงย้อนกลับมาตามด้วยโซ่2เราก็จะได้พัฟหรือตัวกลีบดอกไม้ออกมาในลักษณะแบบนี้นะคะให้ทำซ้ำแบบเดิมจนเราได้พัฟทั้งหมด8กลีบด้วยกันค่ะ พอทำพัฟกลีบสุดท้ายพร้อมโซ่2เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำการเลื่อนห่วงจบแถว โดยแทงเข็มเข้าไปที่จุดข้างๆพัฟกลีบแรกตรงตำแหน่งนี้นะคะทำเลื่อนห่วงค่ะ แล้วก็ล็อกปลายไหม ตัดปลายไหมได้เลยค่ะ แถวถัดไปเราจะเปลี่ยนเป็นไหมอีกสีหนึ่งค่ะ เราจะเริ่มที่ตรงตำแหน่งข้างๆพัฟตรงตำแหน่งนี้นะคะทำพัฟเหมือนเดิมค่ะเริ่มด้วยดับเบิลโครเชต์4ครั้งค่ะ
พอครบแล้วนับย้อนกลับมา4หลักเหมือนเดิมค่ะทำเลื่อนห่วงตามด้วยโซ่2พับกลีบถัดไปเราจะทำตรงตำแหน่งข้างๆกันตรงช่องว่างตรงจุดนี้นะคะแทงลงไปตรงช่องว่างเลยค่ะทำพับขึ้นมาเหมือนเดิมค่ะเราก็จะได้พับออกมา2กลีบต่อ1ช่องว่างนะคะก็ให้ทำเหมือนเดิมค่ะในทุกๆช่องว่างทำจนครบรอบเราก็จะได้พับออกมาทั้งหมด16กลีบด้วยกันค่ะเมื่อทำพับกลีบสุดท้ายเสร็จแล้วก็ทำเลื่อนห่วงจบแถวได้เลยค่ะแทงเข็มเข้าไปตรงตำแหน่งข้างๆพับกลีบแรกนะคะจากนั้นก็ล็อกปลายไหมตัดปลายไหมได้เลยค่ะแถวถัดไปเราจะเริ่มทำขอบสี่เหลี่ยมโดยเปลี่ยนเป็นไหมอีกสีหนึ่งค่ะแทงเข็มเข้าไปที่ช่องว่างระหว่างกลีบของพัฟเริ่มจากตำแหน่งไหนก่อนก็ได้ค่ะทำดับเบิลโครเชต์2ครั้งลงไปในช่องว่างแรกนะคะช่องว่างถัดไปทำ half double crochet 2ครั้งค่ะช่องถัดไปทำ single crochet 2ครั้งถัดไปอีกช่องหนึ่งก็ทำ half double crochet 2ครั้งช่องถัดไปทำ double crochet 2ครั้งตามด้วยโซ่2และทำ double crochet ซ้ำอีก2ครั้งลงไปในช่องเดิมจะเห็นว่าเราได้ด้านที่เป็นเหลี่ยมขึ้นมา1ด้านแล้วนะคะให้ทำซ้ำในรูปแบบเดิมจนครบรอบเราก็จะได้เหลี่ยมขึ้นมารวมทั้งหมด4ด้านด้วยกันค่ะ
เราจบรอบด้วยการทำดับเบิลโครเชต์2 ครั้งลงไปที่ช่องที่เราขึ้นงานไว้นะคะ ตามด้วยโซ่2ทำเลื่อนห่วงจบแถวค่ะ นี่คือครบ1 รอบนะคะ แถวถัดไปขึ้นต้นด้วยโซ่3อันนี้นับเป็นหลักแรก ตามด้วยดับเบิลโครเชต์1 ครั้งลงไปในช่องว่าง นับรวมเป็น2 หลักค่ะ จากนั้นทำดับเบิลโครเชต์อีก10 ครั้ง หลักละ1 ครั้ง พอมาถึงตรงหัวมุมทำดับเบิลโครเชต์2 ครั้งลงไปในช่องว่างตรงหัวมุมค่ะ แล้วตามด้วยโซ่2ดับเบิลโครเชต์อีก2 ครั้งลงไปในช่องว่างตำแหน่งเดิมค่ะ แล้วก็ทำดับเบิลโครเชต์หลักละ1 ครั้ง ต่อไปจนถึงหัวมุมอีกด้านทำซ้ำในรูปแบบเดียวกันจนครบรอบค่ะ เมื่อครบรอบก็จบด้วยดับเบิลโครเชต์2 ครั้งที่หัวมุมสุดท้าย แล้วตามด้วยโซ่2เลื่อนห่วงจบแถวได้เลยค่ะ แล้วก็จะได้งานออกมาเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมในลักษณะนี้ค่ะ สำหรับคนที่ต้องการทำกระเป๋าไซส์เล็กเหมือนใบสีครีมนี้ ก็ให้หยุดที่ตรงจุดนี้ได้เลยค่ะ สำหรับคนที่ต้องการทำไซส์ใหญ่ เราจะถักต่ออีก1 รอบเพื่อให้ได้แผ่นสี่เหลี่ยมที่ใหญ่ขึ้นค่ะ รอบนี้ทำรูปแบบเดียวกันกับรอบที่แล้วเลยค่ะ ขึ้นต้นด้วยโซ่3ตามด้วยดับเบิลโครเชต์ลงไปในช่องว่างที่หัวมุม แล้วทำดับเบิลโครเชต์หลักละ1 ครั้ง ไปจนสุดที่หัวมุมอีกด้านหนึ่ง รอบนี้เราจะได้ดับเบิลโครเชต์มาทั้งหมด14 หลักไม่รวมที่หัวมุมนะคะ และตรงหัวมุมก็ทำเช่นเดิมดับเบิลโครเชต์2 ครั้งลงไปในช่องว่าง ตามด้วยโซ่2ดับเบิลโครเชต์อีก2 ครั้งซ้ำลงไปที่ช่องว่างเดิม ทำซ้ำในรูปแบบเดิมจนครบรอบเลยค่ะ จบรอบด้วยดับเบิลโครเชต์2 ครั้งที่หัวมุมสุดท้าย ตามด้วยโซ่2ตัดปลายไหมแล้วใช้เข็มเก็บงานให้เรียบร้อยได้เลยค่ะแผ่นของกระเป๋าไซส์ใหญ่กับไซส์เล็กจะต่างกันประมาณนี้ค่ะให้เราทำแผ่นสี่เหลี่ยมแบบนี้ขึ้นมาทั้งหมด17 แผ่นด้วยกันค่ะจากนั้นเราจะทำการเย็บต่อแผ่นให้ออกมาในรูปแบบนี้ค่ะ
เริ่มที่ตรงมุมชนมุม จัดตำแหน่งของ2แผ่นให้ตรงกันค่ะ เราจะใช้การเลื่อนห่วงในการต่อแผ่น โดยแทงเข็มเข้าไปที่ห่วงด้านที่ติดกันของทั้ง2แผ่น ในลักษณะนี้ค่ะ ตรงตำแหน่งที่เป็นแนวตัดกัน เราจะทำการถักโซ่1เพื่อข้ามตรงแนวตัด แล้วถึงค่อยทำการเชื่อมต่อค่ะ ค่อยๆเชื่อมไปทีละแผ่นทีละแนว จนได้ชิ้นงานออกมาในรูปแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราจะเย็บกระดุมติดเข้าไปตรงตำแหน่งนี้ เพื่อใช้เป็นที่คล้องสำหรับปิดปากกระเป๋าค่ะ ขั้นตอนต่อไปเรามาทำซับในกันค่ะ นำชิ้นงานมาทาบทับบนผืนผ้า มาร์กตำแหน่งที่จุดหัวมุมทุกจุด โดยกะระยะให้รอยมาร์กอยู่ห่างจากตัวชิ้นงานประมาณ 0.5 ถึง 1 เซนค่ะ จากนั้นก็ตีเส้นเพื่อกำหนดขอบชิ้นงานได้เลยค่ะ จะได้เส้นขอบงานออกมาแบบนี้ค่ะ ตัดผ้าตามเส้นที่เราตีไว้ได้เลยค่ะ จ
ตอนเย็บผ้าติดกับชิ้นงานเราจะค่อยๆพับขอบผ้าไปใช้เข็มสอยไปในลักษณะนี้ค่ะพยายามแทงเข็มเข้าไปที่แนวรอยพับของผ้าซึ่งจะทำให้เรามองไม่เห็นฝีเย็บเลยค่ะ ขั้นต่อไปเราจะทำการเย็บขึ้นรูปตรงส่วนที่เหลือตรงด้านข้างกันค่ะเราจะทำการถักเลื่อนห่วงเหมือนเดิมเพื่อเชื่อมตรงจุดนี้จุดนี้และจุดนี้ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็ตัดและเก็บซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อยค่ะ อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกัน เราก็จะได้กระเป๋าที่ขึ้นทรงออกมาในรูปแบบนี้ค่ะ ขั้นต่อไปเรามาทำขอบปากกระเป๋ากันค่ะ เริ่มด้วยการล็อกปลายไหม แล้วทำซิงเกิลโครเชต์หลักละ1 ครั้งไปจนถึงมุมด้านบนเลยค่ะ เรามาหยุดที่2 หลักสุดท้ายก่อนหัวมุมตรงจุดนี้เราจะทำดับเบิลโครเชต์1 ครั้งมาร์กเอาไว้ก่อนนะคะ
หลักถัดไปทำ half double crochet 1 ครั้งตรงช่องตรงหัวมุมทำ single crochet 2 ครั้งหลักถัดไป half double crochet ตามด้วย double crochet อีก1 หลักตรงจุดนี้เราจะได้มาทั้งหมด6 หลักนะคะให้มาร์กเอาไว้ค่ะจากนั้นเราถึงจะถัก single crochet ต่อหลักละ1 ครั้งไปจนถึงหัวมุมอีกด้านหนึ่งค่ะพอมาถึงหัวมุมอีกด้านเราก็จะทำเหมือนกับหัวมุมที่แล้วเลยค่ะทำ double crochet 1 ครั้ง half double crochet 1 ครั้ง single crochet 2 ครั้งอย่าลืมมาร์กไว้ด้วยนะคะตามด้วย half double crochet อีก1 double crochet อีก1รวมเป็น6 หลักค่ะเราจะทำแบบนี้ในทุกหัวมุมทั้ง4 ด้านนะคะตรงจุดที่ไม่ใช่หัวมุมก็ทำ single crochet หลักละ1 ครั้งไปเรื่อยเลยค่ะจนครบรอบพอมาถึงตรงมุมแหลมด้านหลังฝั่งตรงข้ามกระดุมตรงนี้เราจะทำสายคล้องกระดุมนะคะพอเราทำ single crochet ลงไปตรงช่องว่างของมุมแล้วให้ทำโซ่โดยให้มีความยาวเพียงพอที่จะนำไปคล้องที่กระดุมของแม่นกทำขึ้นมาประมาณ15 โซ่ได้ค่ะพอได้ความยาวโซ่ตามต้องการแล้วเราก็ทำ single crochet ซ้ำลงไปตรงช่องว่างของหัวมุมค่ะล็อกไหมให้แน่นๆค่ะจากนั้นก็ทำ single crochet ต่อทำซ้ำในรูปแบบเดิมจนครบรอบค่ะพอครบรอบแล้วก็ทำเลื่อนห่วงจบแถวได้เลยค่ะแถวถัดไปขึ้นโซ่1ตามด้วยเลื่อนห่วงแล้วก็โซ่1เลื่อนห่วงทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆจนถึงหัวมุมที่เรามาร์กเอาไว้ค่ะพอถึงตรงหัวมุมที่เรามาร์กเอาไว้เอามาร์กออกทำ single crochet ลงไปทั้งหมด6 หลักค่ะพอครบแล้วก็กลับมาทำเลื่อนห่วงสลับกับโซ่1เหมือนเดิมค่ะ
ทำรูปแบบนี้ไปจนครบรอบเลยค่ะพอมาถึงตรงห่วงโซ่ที่เราทำทิ้งเอาไว้ก่อนหน้าก็จะยังคงทำเลื่อนห่วงสลับกับโซ่1เหมือนเดิมเพียงแต่เราจะแทงเข็มเข้าไปตรงห่วงตรงกลางด้านหลังของโซ่ในลักษณะนี้นะคะ เมื่อครบรอบก็ทำเลื่อนห่วงจบแถวตัดไหมเก็บปลายไหมได้เลยค่ะตรงหัวมุมทั้ง4ด้านที่เราทำซิงเกิลโครเชต์ทิ้งเอาไว้6หลักให้ทำซิงเกิลโครเชต์เพิ่มขึ้นไปอีก10แถวแถวละ6หลักเพื่อที่จะใช้เป็นสายสำหรับนำไปคล้องกับห่วงไม้นะคะ เมื่อได้จำนวนแถวครบแล้วก็ตัดปลายไหมได้เลยค่ะ โดยทิ้งปลายไหมให้ยาวเพียงพอที่จะนำไปเย็บติดกับห่วงไม้ค่ะ ขั้นต่อไปเรามาทำสายกระเป๋ากันค่ะ เริ่มด้วยการทำเงื่อนขึ้นโซ่3โซ่ทำดับเบิลโครเชต์ลงไปที่โซ่ตำแหน่งแรกจากนั้นถักโซ่อีก9โซ่นับย้อนกลับมา3หลักทำดับเบิลโครเชต์ลงไปที่หลักที่3ทำซ้ำเหมือนเดิมโซ่9โซ่ตามด้วยดับเบิลโครเชต์ที่ตำแหน่งที่3นับย้อนกลับมาทำเช่นนี้จนได้ห่วงทั้งหมด6ห่วงด้วยกันค่ะ
จากนั้นขึ้นโซ่3และทำดับเบิลโครเชต์ลูปทั้งหมด4ครั้งคือการทำดับเบิลโครเชต์ปกตินี่แหละค่ะแต่ว่ายังไม่ต้องเลื่อนห่วงเมื่อครบ4ครั้งแล้วก็ค่อยทำการเลื่อนห่วงมาทีเดียวในรูปแบบนี้ค่ะเราก็จะได้เป็นกลีบดอกไม้ออกมาจากนั้นตรงด้านบนที่มีช่องว่างให้ทำ half double crochet ลงไปทั้งหมด3ครั้งนี่คือ1ชุดนะคะให้ทำลักษณะเดียวกันนี้อีกให้ได้ทั้งหมดจำนวน4ชุดด้วยกันค่ะเมื่อครบแล้วเราจะจบงานเซตนี้ด้วย double crochet 1ครั้งค่ะในห่วงถัดไปเราเริ่มด้วย double crochet 1ครั้งลงไปในห่วงจากนั้นก็ทำกลีบดอกไม้เหมือนเดิมทั้งหมด4ชุดด้วยกันทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆจนสุดสายเลยค่ะ เมื่อสุดสายแล้วก็จบงานด้วย Double Crochet 1ครั้งก่อนที่จะเริ่มทำกลีบดอกไม้เหมือนเดิมกับอีกด้านหนึ่งย้อนกลับไปจนสุดสายค่ะเมื่อครบแล้วก็ทำเลื่อนห่วงจบงานล็อกไหมตัดปลายไหมได้เลยค่ะจากนั้นตรงบริเวณปลายของสายให้ขึ้นงานด้วย Single Crochet 2ครั้งหลักละ1ครั้งนะคะตามด้วย Half Double Crochet อีก2หลักและ Single Crochet อีก2หลักรวมทั้งหมดจะได้เป็น6หลักค่ะจากนั้นขึ้นโซ่1พลิกงานกลับทำ Single Crochet เพิ่มอีก10แถวแถวละ6หลักค่ะเมื่อครบแล้วก็ตัดไหมทิ้งปลายไหมให้ยาวพอที่จะนำไปเย็บต่อได้ทำเช่นนี้ทั้ง2ด้านของสายรวม2สายด้วยกันค่ะนำมาเย็บติดกับห่วงได้เลยค่ะ
ค่นี้กระเป๋าของเราก็เสร็จเรียบร้อย พร้อมใช้งานแล้วค่ะการต่อดอกแบบนี้เป็นวิธีที่แม่นกใช้กับใบสีครีมค่ะ เราจะทำการต่อดอกในขณะที่ถักแถวสุดท้ายไปด้วยนะคะ เราจะเริ่มทำการต่อดอกที่หัวมุมนะคะ หลังจากถักดับเบิลโครเชต์2หลักตามด้วยโซ่1เราก็เริ่มเชื่อมที่ตรงตำแหน่งนี้เลยค่ะ ให้เราดึงห่วงลอดไปที่อีกแผ่นหนึ่งแล้วถึงค่อยทำการถักตามแพทเทิร์นของเราต่อไปทีละหลักค่ะ ในลักษณะแบบนี้นะคะ ออปชันที่2เป็นการใช้เข็มเย็บค่ะ อันนี้เป็นวิธีพื้นฐานโดยทั่วไปเลยนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเลือกใช้วิธีที่ตัวเองสะดวกและชอบได้เลยค่ะ